ตำระเบิดแล้วจัดไปกินแล้วสบายตูดกินแล้วสบายไข่กินแล้วสบายใจถ้าอยากจะกินมาวันนี้นะฮะแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับสวัสดีครับผมมีชื่อว่าติงลี่เรียกผมว่าน้องแอลก็ได้ครับมาวันนี้มาทำอะไรครับผมมาขายข้าวเกรี๊ยวปลาทอดแรปเปอร์ครับข้าวเกรี๊ยวของคุณดียังไงครับเก็บได้20 วันสะอาดกรอบหอมหวานและอร่อยมากและแล้วอีกอย่างหนึ่งทำมาจากปลาทูหรือปลาหลังเขียวครับโอ้โหเก็บได้ตั้ง20 วันครับนะฮะวันนี้ที่คุณเอามาขายเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วครับเป็นวันที่9ครับจะลีลาหาพ่อเขาบอก19แล้วเหรอฮะผู้เล่นทำเมื่อวานครับผมเหลือ19 วันในการเก็บไว้อนาคตอยากเป็นอะไรที่เราใฝ่ฝันไว้หมดเดิมครับผมจะเป็นนายแบบให้ได้ครับโอ้ยเฮียผมว่าผมไม่จะเป็นนายแบบของไปเลยคติประจำใจวันนั้นรู้สึกว่ามีอยู่3 อย่างใช่ไหมครับข้อแรกครับเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองครับไม่ว่าอะไรที่ลงมือทำจะต้องสำเร็จเท่านั้นครับโอ้โหแล้วข้อที่3นะครับครูพี่เกียรติฟังข้อที่2ของมึงแล้วฮะข้อที่3ครับ2 ข้อที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ถ้าผมไม่ลงมือทำก็ไม่มีความหมายครับโอ้โหนะฮะขอข้อที่2แล้วกันเดี๋ยวมีใครอยากจะฟังครับข้อที่2สำหรับผมแล้วผมไม่เคยโทษใครครับผมมาแค่โทษตัวเองพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอครับโอ้โหนะฮะวันนี้ไม่ได้มาขายข้าวเกรี๊ยวธรรมดาใช่ไหมครับเป็นข้าวเกรี๊ยวปลาทอดแรปเปอร์ไอ้เหี้ยกูรู้แล้ววันนี้มึงไม่ได้มาธรรมดาใช่ไหมมึงจะมาแรปให้ลูกค้าฟังใช่ไหมฮะพี่ขอฟังเวอร์ชั่นข้าวเกรี๊ยวของมึงหน่อยว่ามันมีอะไรดีแตกต่างกับข้าวเกรี๊ยวที่อื่นยังไงพอแล้วเรามาฟังมันดีกว่าครับเยอะข้าวเกรี๊ยวปลาผมสะอาดและมันคือแรงบันดาลใจผมแรงสดอยู่ตรงนี้มาเพื่อให้กำลังใจพูดเป็นสระไอพูดเป็นภาษาไทยว่ามันอร่อยแต่อร่อยแต่ว่าให้คนละคนได้บอกว่าแต่น่ะข้าวเกรี๊ยวปลาผมสะอาดแล้วก็อร่อยมากและอยู่ตรงนี้ก็บอกว่ามีความสามารถใช่ครับผมแตกต่างมากกว่าใครหลายคนเพราะผมเป็นเด็กผู้ชายและเป็นเด็กไทยคนหนึ่งที่อดทนเกิดมาเป็นคนไม่มีคำว่าท้อใจและอยู่ตรงนี้มาเพื่อให้กำลังใจข้าวเกรี๊ยวปลาผมสะอาดเพราะมันคือแรงบันดาลใจขอยอมรับนะตัวผมเป็นเด็กไทยที่พยายามค้นคว้าและหาโอกาสกับตัวเองเวลาผมรักสดเพราะมันคือบทกวีและบทเพลงนี่แหละความเป็นตัวสุดยอดมากจบแล้วเหรอไอ้เหี้ยบทเหี้ยอะไรมึงก็จำติดจับพวกกูไม่รู้กูอยู่ด้วยเดี๋ยวเขาจะหาว่ามึงเตรียมมามึงลองแรปแบบว่านักกินตำเต๋อมาอะไรแบบนี้พอได้ไหมครับพอได้ไหมพอได้อยู่โอเควันนี้มีรับไปฟังนะครับสุดยอดไม่ขอสั้นๆขอยาวๆเลยแล้วกันนะฮะโอเคเยอะตำระเบิดแล้วจัดไปกินแล้วสบายตูดกินแล้วสบายไข่กินแล้วสบายใจถ้าอยากจะกินก็กินกันต่อไปมันอยู่ที่ความสุขทางใจพ่อค้าชิ้นดีและปากหมาโดนใจถ้าคุณชอบตังก็ชอบมันก็ชอบไปเพราะที่ผมทำให้คนหลายคนได้มีความสุขได้เสมอไปกินยำหอยมีและเป็นเสมอมาโทษทีแล้วกันนะครับผมแล้วสี่ยี่กินหอยมีแล้วอีเวนต์ใครสั่งหอยมีกูแดกในยี่ห้อโอเคอย่างนั้นลูกค้าที่ได้กินร้านดูนี่เป็นทุกคนเลยดีต่อเลยครับยำปูม้าที่ดีกินแล้ววิ่งเร็วเพราะเวลากินม้าแล้วมันทำให้เราคึกคักแล้ววิ่งไปไม่ใช่อ่ะโอเคสุดยอดคารมสุดยอดครับมีอะไรไปฟังนะครับโอ้โหครับสวัสดีครับกับโต๊ะเราต่อยังไงฝากกันด้วยนะฮะข้าวเกรี๊ยวปลาทูอะไรไม่รู้ยอดมีอะไรไปฟังด้วยอร่อยจริงๆครับมีอะไรไปฟังด้วยครับตอนนี้คุณนกเอี้ยงกำลังอุดหนุนข้าวเกรี๊ยวเลยนะครับน้องเมื่อกี้นี้ไปนั่งเลยไปครับเมื่อกี้แล้วฟังนะครับน้องก็สุดยอดโอ้โหแม่อุดหนุนครับคิว24นั่นแหละโต๊ะ3นะฮะข้าวเกรี๊ยวอย่างนี้นะอย่าหายไปไหนนะวันนั้นมีอยู่เคสหนึ่งครับเพื่อนเก็บใจเลยเขาบอกมาครั้งแรกครับสุดยอดขอเล่าความดราม่าของลูกค้าเลยแล้วกันนะครับบางทีมีป้ายเขาไม่ยอมอ่านเสร็จแล้วแม่งก็มาโวยใส่ผมเวลาผมประกาศออกไปแม่งคนอะไรวะไอ้เหี้ยแม่งกูเพิ่งเคยมาครั้งแรกกูก็ไม่รู้นะเว้ยมันสั่งยังไงวะประกาศออกไปแม่งกูนี่โคตรอายเลยเหี้ยอะไรของมึงก็ไม่รู้นะฮะบางทีก็อย่างว่านะใจเขาใจเราไงก็ไม่ตอนนี้ผมไม่ได้ว่าพี่ผมพูดคำแค่พี่ไปเลยบางทีแบบว่ากูจะเขียนป้ายมาทำต้นตีนอะไรกูก็เขียนมาให้อ่านแม่งแล้วเสือไม่อ่านมันนึกว่าผมมาทำประบังแดดบังฝนมั้งตอนแรกผมวางไปนี่เล็กๆอยู่ด้านหน้าพี่เต๋อคะป้ายมันเล็กไปค่ะอ่านไม่ออกค่ะเนี่ยเห็นไหมป้ายตัวอยู่ด้านหน้าเนี่ยเวลาคนสังเกตดู
มาถึงปุ๊บหยิบเลยไม่รู้อะไรก็ไม่รู้แม่มันหยิบมาปุ๊บมันก็นี่นะมันก็บอกผมนะพี่เต๋อค่ะป้ายมาเล็กใครค่ะอ่านไม่ออกค่ะบอกผมไปทำป้ายใหญ่มาเบลเลอร์นะอ่านฟรีคนไทยไม่ชอบของฟรีแม่เสือกไม่อ่านทำป้ายมาปุ๊บอ่านฟรีเบลเลอร์เลยมันบอกว่าไงรู้ไหมพี่เต๋อค่ะป้ายแม่ไม่อยู่ในระดับสายตาค่ะโอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่คุณทำใหญ่ขนาดนี้คุณจะบอกไม่อยู่ในระดับสายตาอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะครับพูดถึงความดราม่าที่ผมโดนด่ามานะฮะโอเคถ้าวันนี้ผมกล่าววาจาแบบไปไม่สุภาพหรือผิดพลาดสิ่งใดนะครับผมขออภัยลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับนะฮะอีกสักครู่เดียวเรามาแลกก่อนเที่ยงเรามาแลกไปพร้อมกันนะฮะเป็นปลาร้าทั้งหมด11จานครับอีกสักครู่เดียวครับสุดยอดมาแล้วเมนูของเราอีกเมนูนะครับโอ้โหอันนี้เมนูอะไรครับโอ้ดูหน่อยครับโอ้โหสุดยอดของครับโอ้เดี๋ยวคนดูใกล้หน่อยของครับไปโอ้โหไปเลยครับไปเป็นรอบยังนะคะคิวที่22 23 24แล้วก่อนค่ะน่ากินเนาะยอดไข่เบียร์ขอทวนเมนูใหม่เมนูเลยนะตำตุ๊ดเป็ดเนาะตำตุ๊ดเป็ดเนาะคิว28สวัสดีครับคุณเอี้ยงชิมโอ้โหแต่เมนูนี้อลังการมากครับคุณครับเครื่องปรุงเขาก็จะมีเส้นบะกุ้ยเต้แล้วก็มีแหนมมีไข่มีหมูชิ้นหมูซอยหมูไอ้ป้าห้อยหมูยอไข่เค็มครับกุ้งสดครับหมูบดไอเดียหมูบดใช่แล้วมีทะเลด้วยครับอันนี้ตีนไก่น่ากินมากเพื่อนอันนี้หอยนางรมไอเดียนี่มีหอยนางรมเลยอันนี้ยอดเจ้าหอยแมลงภู่อันนี้อย่างอ่ะครับสกอร์สุดยอดไข่มากเผ็ดตุกกันแบบนี้ได้นะเจ้าครับอันนี้200 กว่าบาทเองแบบแพงเลยเจ้าเยอะมากกินได้ประมาณหลายคนเลยครับเนาะครับคุณยังชิมนะครับเอาเลยเจ้าเส้นคนจะล้ำเจ้าดูครับเส้นกรอบโอ้โหคุณคิว22รับอาหารครับป่ะคนคิว22ของเราป่ะไก่ของเราป่ะจับปูไปไหนกันได้ไหมไปรับเมนูที่เหลือก่อนคิว22ของเราครับคิว22ครับไก่ใช่ไหมครับคิว22ครับอันนี้ใช่ไหมครับครับผมครับอันนี้เขาเรียกว่าไก่เลยนะไก่ทอดเฉยๆเนาะไก่ทอดไอเต๋อโอเคครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดป่ะเมนูที่3เราครับไปสุดยอดครบแล้วครับวันนี้ครับโอ้โหป่ะเลยครับเป็นนะครับกินอลังการงานสร้างครับไก่ทอดปีกไก่ทอดน่องไก่ทอดแล้วก็ตั้งโต๊ะมาได้หรอครับมากินกันได้กินกันเนอะคนนี้เนอะเขาจะมากินกันแล้วครับป่ะกินชั่วโมงนี้กินกันอย่างเดียวครับ28
อยู่ในเชียงใหม่เนาะ ก็รู้จะกินยังทันเนี่ยเพื่อขนาดผมก็เสียบเลยอย่างนี้เราเนี่ยดีที่สุดเป็นเจ้านอนเนาะไม่ได้เราไม่ได้นี่หัวนี่หัวเป็นอ้อแดงๆเนี่ยแดงหัวหอยดองหอยดองนั่นน่ะเรียกกี่บาทหอยดองไว้2 บาทใจเพื่อนกับล้างเจ้าหอยดองมันเป็นรสชาติเดียวกันเดี๋ยวไม่เป็นไรกินได้กันเก็บไว้พวกเราเพิ่มหนึ่ง คิวสามที่สองสวัสดีครับสามที่สองลองโต๊ะ เอามาคนเดียวเลยแล้ว ติดเลยสามที่สามลองโต๊ะ19สามที่4ลองโต๊ะเรื่องเราก็ว่าอย่างมาเลยนะครับว่าทำการเยี่ยมเป็นหน่อยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมที่เป็นแบบนี้เราจะติดตามเนาะก็ทักทายเพื่อนหน่อยนะผม บ๊ายบายอะไรเงี้ย ครับ